วันนี้เรามาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับอันนี้จะเป็นหมายแม่น้ำคลองไอ้ที่เสียงที่เจ้าที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงข้างคาวนะฮะเพราะว่าเราอยู่ใต้สะพานของสะพานข้ามแม่น้ำคลองครับมันจะแช่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับแต่เขาจะมีเลี้ยงปลาอยู่แถวนี้ทางนี้นี่เขาไม่เลี้ยงแล้วนะเขาเลิกกิจการแต่มันยังมีปลาอยู่ในบ่อนะครับถ้าหย่อนลงไปกินเลยเพราะว่ามันไม่ได้กินอาหารมานานแล้วมันกินเนี่ยพวกอาหารเป็นผักเป็นอะไรในนี้นะครับแต่ทางนู้นเขายังเลี้ยงอยู่แล้วก็เลยมาตกทางนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะวันนี้จะตกแบบบาลานซ์นะครับอันนี้ผมลงไปตั้งทุ่นแล้วบาลานซ์สายเมนหน้าเป็นสาย PE นะฮะเพราะว่าพอดีว่าไปตกปลาช่อนมาไปตกแบบบ่อที่มันมีปลาช่อนนะครับเนี่ยนะเป็นสาย PE ยาวประมาณนี้เลยแล้วก็เบ็ดดวงใหญ่หน่อยผมว่าผมจะเปลี่ยนเบ็ดแล้วล่ะนะครับเพราะว่าที่หมายธรรมชาติจะเป็นปลาเล็กๆนะครับไม่ได้ปลาตัวใหญ่มากเพราะแถวนี้มันจะมีปลาตองกายปลาใหญ่ก็จะเข้ามากวนเรื่อยจะมาลองดูเดี๋ยวผมใส่เบ็ดใหม่กันไม่ในนี้ดูใส่เบ็ดใหม่จะใส่เป็นเบอร์หนึ่งมันก็น่าจะใหญ่ไปนะครับตัวนี้จะมาตกเบอร์เล็กๆอันนี้เบอร์หนึ่งสัก 0.5 แล้วกันผมจะเอาเบ็ดเก่าๆนี่นะครับผมที่เราตัดออกแล้วก็มาทำที่ว่าทำบาลานซ์แตะหรือว่าทำไม้ตายนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้สายเอ็นเลยนะครับแต่ผมจะชอบใช้สาย PE เพราะว่าปลามันฟันคมเป็นบางชนิดนะพวกปลานิลปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาวัดมันจะโดนฟันมันถ้าโดนแบบจังๆเลยก็ขาดนะผมใช้สาย PE ไปเลยจะชอบลนไฟไม่ให้มันมีเส้นออกมาเลยนะมันจะได้แบบดูเนียนๆเพราะว่าลองไปชั่งในห้องน้ำดูแล้วนะครับผมสาย PE ไม่ได้มีน้ำหนักบนน้ำมากนะครับคือมันเปียกแล้วมันก็จะดรอปลงไปประมาณสักข้อดำนะครับข้อดำก็คือข้อดำๆที่อยู่บนทุ่นนะอันนี้เดี๋ยวต้องกลมลงนิดนึงเผื่อไม่เห็นแม่น้ำนี่ผมตั้งอยู่ในบนหมวกกันน็อกเลยนะฮะเหยื่อเราใช้เป็นหัวอาหารปลานะครับหัวอาหารปลานิลกับหัวอาหารปลาดุกผสมกันอย่างละ2 ต่อ 1ปลานิล2ปลาดุก1แล้วก็มีขนมปังปั่นแล้วก็กากมะพร้าวนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันแตกตัวได้ง่ายนะครับแล้วก็ทุ่นผมจะใช้เป็นวันนี้คงไม่ค่อยได้ปลาหรอกมันหมายธรรมชาติทุ่นผมจะใช้เป็นทุ่นเดียวยาวนะครับเบอร์1นะครับเบอร์1เบอร์เล็กๆครับแล้วก็ไปตัดหางเขาเรียกว่าหางกระเบนนะครับตัดออกประมาณนี้แล้วก็เอาหางที่เป็นท่อนที่เป็นป้องครับสวมเข้าไปเลยมันจะไม่ต้องใช้ตะกั่วมากนะครับก็คืออย่างเช่นว่าลูกหมุนยาวเนี่ยนะครับถ้าลูกหมุนยาวของผมไม่ต้องใส่ตะกั่วตัวนี้เลยเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ประมาณข้อนี้ครับลอยอยู่ประมาณข้อเขียวนี่แต่ถ้าใส่ตะกั่วเข้าไปมันก็จะลอยอยู่ข้อสีนี้นะครับสีแดงเขียวนิดๆนะครับเป็น4ข้อแล้วก็มาตก4ตก1หรือ4ตก2เพราะว่าปลาจะกินอยู่ระดับนี้นะฮะเพราะถ้าเราใช้อาหารแบบนี้นะครับผมเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับฝุ่นแล้วพอมันอมน้ำมันจะนิ่มนะฮะไม่ต้องนั่นมากเห็นไหมพอบีบเข้าไปปุ๊บมันก็จะกระจายละลายมันเบามันมีน้ำหนักเบาครับทำให้ทุ่นมันจมไม่สุดถ้าเราตั้งสูงนะครับถึง 6-7 ข้ออย่างเงี้ย7-8 ข้ออย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ไม่ใช่บาลานซ์แตะนะครับเป็นบาลานซ์ลอยนะฮะแล้วเราก็จะเข้าใจว่าโยนแม่นนะเพราะมันลอยอยู่ประมาณข้อ2 ข้อนะครับแต่พอเราผสมน้ำเข้าไปเยอะๆเราก็ใส่เหยื่อเยอะๆลงไปนะครับทุ่นจมเลยเพราะว่ามันหนัก
นี่ก็ทำให้หลายคนไม่ได้ปลามาเยอะแล้วนะเราต้องชั่งทุ่นดีๆนะครับผมคอยให้ถูกจุดแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือที่สำคัญผมว่าวิธีตกครับส่วนอาหารไม่ใช่ปัจจัยหลักเท่าไหร่ถ้าปลาตามบ่อแล้วแบบมันกินแบบเคี้ยวมันโดนเบ็ดมาเยอะอย่างนี้นะครับหรือว่าโดนเหยื่ออ่อยมาเยอะมันอิ่มอย่างเงี้ยมันจะกินช้าตกไม่ตายตกไม่ตายทิ้งสั้นๆหรือยาวๆหน่อยปลามันจะนอนทับนะปลานิลเกี่ยวท้องอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับอยู่แถวๆนี้แหละครับอันนี้แม่น้ำคลองปกติถ้าเขาปล่อยน้ำเขื่อนมันจะไหลแรงมากเลยแต่นี่คือหน้าแรงหรือหน้าหนาวเนี่ยเขาไม่ค่อยปล่อยเอาแล้วขึ้นดีมากเลยนี่ถ้าตีบาลานซ์ลอยกินทุกนิดเลยอันไงโดนแล้วไม่ใช่ปลาขยงครับผมพลาดไปอันนี้มันเป็นปลาตัวเล็กๆอ่ะปลาตะเพียนน้อยก็ยังโอเคอยู่นะเปลี่ยนรวมเบ็ด 0.5 พอดีเลยโอ้โหแล้วน้ำเจ้าต้องใช้เชือกไหมเนี่ยผมว่าน่าจะหลุดนะกับตะข่ายผมนะถ้าตัวเล็กก็ให้มันไปเสียตัวก่อนนะปล่อยไว้เสียซิงก่อนให้มันไปสืบพันธุ์เราไม่เน้นกินนะเพราะว่าปกติก็ไปตกบ่อแล้วได้ปลาหนึ่งปลาอะไรมาอยู่แล้วเป็นตู้ปลาเป็นตู้เย็นอยู่ตัวใหญ่ได้จริงๆมันก็ไม่ใหญ่มากครับแต่ทำให้เด็กมันอ่อนน้อยมันจะลากขึ้นมาเลยเพราะว่าปลาอะไรจ๊ะโอ้ยมีปากมันเล็กมากเลยพอสต๊อปกล้องแล้วมันกินเลยนะปลาอะไรเนี่ยปากเล็กมากเลยดูครับปากมันเล็กมากเลยดูดิถึงว่าแล้วมันไม่ค่อยโดนนี่เห็นไหมปากไม่เท่าเบอร์เบ็ด 0.5 นะหนึ่งตัวปลาอะไรเนาะผมไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไรน่าจะเป็นปลาอีไทยนะที่เขาเรียกกันปากเล็กๆแล้วก็กินเหยื่อยากๆกินเหมือนปลานิลตอกค่อยตอกมันจะชอบเข้าไปในกระชังตอนเล็กแล้วก็ออกไม่ได้นะก็กดถูกกล้องนะฮะมันโดนนะครับผมทางอ่อนมากดูครับไซส์นี่สวยเลยตายไซส์สวยนะขอสัก 4-5 ตัวนะเป็นปลาที่เนื้ออ่อนแล้วก็อร่อยมากนะครับผมเอาไปปิ้งอร่อยมากเลยปิ้งหรือว่าตัวเก็บทอดนะครับแต่ว่าก้างมันจะเยอะหน่อยก้างอ่อนๆเราเป็นปลาเนื้ออ่อนมันก็ต้องมีพวกก้างมาเสริมเนื้อมันให้ลำตัวแข็งแรงเฮ้ยนี่เป็นปลาเยอะมากนี่ไงนี่มันปลาอีแปงนี่วะนี่ครับของบ้านผมเรียกปลาอีแปงนะฮะปลาอีแปงนะครับอันนี้ก็เนื้ออร่อยครับผมส่วนใหญ่มันจะอยู่น้ำลึกนะที่ผมเห็นเขาตกกันได้อันนี้ไม่รู้ผมอยู่ได้อยู่ที่แถวน้ำตื้นๆนะครับประมาณสักเมตร 50ไม่ถึง2 เมตรไม่ถึง2 เมตรโอ้ยนะปากหมดเลยครับนี่คือเท
ก็ปล่อย ตกตั้ง4ตก5อย่างเงี้ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนกินดิบนิดนึงมันจะไม่ค่อยระแวงเห็นไหมตามันจะเป็นแบบขุ่นๆเหมือนเอาไว้ดูน้ำลึกนะเอาไว้หนีขึ้นนี่แบบดูฮะมาอีกตัวนะดูหางแดงนะหางแดงน้อยมาแล้วสวยแล้วถ้าหางแดงตัวเศร้านี้มันจะต้องปล่อยให้มันไปเสียซิงก่อนนะทางโน้นลงไปทางโน้นเหมือนเป็นญาติปิรันย่านะแต่พันธุ์มันไม่คมตัวมันเหมือนกันไหมได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้ได้แล้วครับตัวใหญ่ด้วยนะใหญ่นะน้องมันใหญ่เท่าไหร่ที่แปลงนะครับที่แปลงยกได้ยกไหวอยู่ครับทันเด็กก็อ้อนมีแต่งตัวใหญ่อยู่นะใช้กำลังแบบน่ารับทานวันนี้ได้แล้วน่าจะมีสัก3 ขีดได้นะ3-4 ขีดนะหนักด้วยนะปลาพวกนี้มันหนักนะหนักขึ้นเลยหายไปเกือบ20 นาทีครับผมกว่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมไปลองตกลอยดูตกบาลานซ์ดูไม่กินบาลานซ์ก็กินอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กลับมาเหมือนเดิมเลยเนี่ยฮะตัวใหญ่นะต่อมือเลยนะเนี่ยเห็นนะตอนนี้เล่นแบบตั้ง4ตก5ตก6แล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าเหยื่อเป็นเหยื่อขุ่นไม่มีกองมันก็ถอนเลยจริงๆถ้าเราเห็นมันขึ้นกองแถวทุ่นเรานะฮะแสดงว่ามันเล็มเหยื่อที่พื้นแล้วเราไม่ควรที่จะตกไม่ตายแล้ว เราควรที่จะตกแบบเหมือนไม่ตายหรือว่ากินดิบไปเลยนะฮะถ้าตกเป็นบาลานซ์เนี่ยบางทีเหยื่อละลอยขึ้นมามันไปชนเฉยๆตั๊กแล้วก็ไปกินที่อื่นนะเพราะว่าเหยื่อ